ค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับ Say Doing Myself สำหรับโปรเจกต์วันนี้ไม่ต้องแปลกใจเลยค่ะเพราะเรานั่งกันอยู่ที่ Master Bedroom วันนี้เราก็จะมาจัดการเจ้าตัว Accent Wall ของ Master Bedroom ของเราโดยวัสดุที่เราใช้สำหรับวันนี้เราจะใช้ตัวเดิมตัว MDF board คล้ายๆกับตอนที่เราทำที่ตัว Dining Area แต่เราจะนำตัวบอร์ดเนี่ยมาจัดวางในลักษณะใหม่โอเคครับขั้นตอนแรกเช่นเคยต้องไปช้อปปิ้งกันแล้วก็เราจะมาเริ่มกันเลยไปอันนี้นะคะเราก็ทำการกำหนดความสูงของบอร์ดที่เราจะติดลงไปที่ผนังนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะทำการติดเทปกาวเอาไว้เพราะว่าเราจะทำการเพ้นท์ผนังด้านล่างนี้ค่ะเราจะไม่เพ้นท์มันเป็นสีขาวสีเดียวกับผนังเหมือนครั้งก่อนแล้วค่ะพอเรากำหนดจุดความสูงของบอร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะทำการเพ้นท์เลยค่ะสีวันนี้ที่เราใช้จะเป็นลักษณะสีคล้ายๆเป็นแบบฟ้าๆเทาๆคล้ายๆกับสีก้อนเมฆเนาะชีนอันนี้จะเป็นซาตินค่ะตอนนี้เราก็ทาสี2โค้ดของผนังเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้สีก็แห้งพอสมควรแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มติดไม้เป็นตามแนวเนี้ยค่ะมาถึงขั้นตอนการตัดไม้นะคะสิ่งที่สำคัญที่ลืมไม่ได้ก็คือการใส่อุปกรณ์เพื่อ protect ตัวเองเพื่อความ safety ค่ะไม้ส่วนใหญ่ที่เราจะตัดในวันนี้นะคะเราจะตัดเป็นแบบตัดตรงหรือว่า cross cut นะคะยกเว้นก็แต่ว่าตรงที่เราจะทำการต่อไม้ค่ะเนื่องจากไม้เรามีความยาวที่ไม่พอเราจะตัดแบบ bevel cut หรือตัดเอียง45องศาการตัดแบบเอียงใบมีดแบบนี้นะครับก็จะได้ชิ้นหนึ่งที่ออกมาประมาณนี้แล้วก็ชิ้นหนึ่งแบบนี้เอามาประกบกันนะครับได้แบบนี้แล้วเวลาเราดูจากฝั่งข้างหน้ามันก็จะทำให้รอยต่อมันเห็นได้เนียนกว่าการตัดตรงหลังจากที่เราตัดไม้ได้แล้วนะคะเราก็จะทำการติดตัวไม้นะคะไปที่ผนังโดยที่เราจะติดด้วยกาวก่อนและหลังจากนั้นเราก็จะยิงด้วยเนลกันซ้ำเข้าไปค่ะโอเคค่ะตอนนี้เราได้ไม้ตัวขอบด้านบนแล้วนะคะต่อไปเราก็จะตัดไม้เอามาเรียงกันเป็นแนวตั้งที่เหลือนะครับเราก็จะเหลือแค่ตัดตรงนะมันจะง่ายหน่อยทิปส์ง่ายๆนะคะในการติดไม้ให้ได้ระยะห่างเท่าๆกันก็คือเราจะตัดไม้ให้ได้ตามระยะห่างที่เราต้องการแล้วก็เอามาวางไว้ให้เป็นสเปเซอร์สำหรับด้านบนนะคะเราก็จะเอาไม้ที่กว้าง2 นิ้วครึ่งนะคะมาวางไว้แล้วก็ติดไว้บนด้านบนค่ะ โ
หลักการเดิมค่ะพูดกันมาหลายคลิปแล้วนะคะ ก็เวลาเรายิงตะปูเราก็ต้องจัดการเจ้ารูพวกนี้ก่อนที่เราจะเพ้นท์วัสดุที่เราใช้ก็ตัวเดิมเลยพลาสติกวูดฟิลเลอร์อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการเคาะปิดร่องนะคะระหว่างตัวโมดดิ้งกับตัวผนังวันนี้เราใช้ตัวนี้คืออันนี้เป็นยี่ห้อเดิมนะคะแต่ว่ามันเปลี่ยนสูตรก็คืออันนี้มันจะ dry to paint ประมาณแค่30นาทีอันเก่าเหมือนต้องรอให้แห้งประมาณ1ชั่วโมงค่ะ